ทัตตะมโนปุพังขมาสัมมามโนสิทธามโนมยามนัสสาจิปัสสนเนนะอาสติวาสโรติวาตโตนังสุขมันเวติชายาวะอนุปายินีติขัดสมาธิญาติโยมเพื่อนสัตมิกผู้ใจบุญทั้งหลายตอนนี้เป็นภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นฟังเทศปฏิบัติก็นั่งขัดสมาธิถ้าไม่สามารถนั่งได้กับพับเพียบแข้งขาไม่ดีนั่งเก้าอี้ได้ทั้งนั้นแล้วก็หลับตาถ้านั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งขาให้ตรงแล้วหลับตานั่งเก้าอี้ก็หย่อนเท้าลงไปได้เวลาฟังเทศกำหนดที่หูภาวนาก็ได้ยินน้อได้ยินน้อนานเข้าใช้คำว่ายินน้อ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 เรื่อยไปเพราะว่าถ้าเราฟังเฉยๆอันนั้นเราฟังมามากแล้วก็เรียกว่าฟังเอาบุญได้บุญอยู่แต่ได้บุญน้อยได้บุญไม่มากกิเลสไม่ขาดเป็นแต่ว่าประคองไว้เฉยๆถ้าเราฟังแล้วเรากำหนดรู้ตามไปอันนี้มันกิเลสแต่ละว่าถ้าฟังเฉยๆตามฟังไปเฉยๆก็ไม่ใช่ปฏิบัติมันฟังเอาความรู้ดังนั้นก็ได้บุญน้อยไปถ้าฟังให้ได้ประโยชน์มากหนึ่งอธิกัตตวาต้องทำให้จดกระดูกคือทำให้มันเกิดประโยชน์ประโยชน์ในที่นี้หมายถึงประโยชน์ที่จะถึงนิพพานให้กิเลสขาดมันเรียกว่าอธิกัตตวาทำให้เป็นประโยชน์มนสิกัตตวาสนใจจริงๆสัพพเจตสาสมนาให้ตวารวมจิตใจมาสู่จุดเดียวที่หูโอทยิตาสุโตเงี่ยหูลงให้จิตมันอยู่ที่หูนั่นแหละตรงนั้นแหละได้ยินน้อยินน้อยินน้อกิเลสก็จะขาดเป็นห่วงได้ยินน้อขาดไปจิตชาติแต่ถ้าเราฟังเฉยๆไม่ขาดแต่ได้บุญเป็นบุญคนละขั้นก็เรียกกามาวจรบุญนั้นพาเที่ยวอยู่ในมนุษย์กับสวรรค์เท่านั้นไปนิพพานก็ไม่ได้กิเลสก็ไม่ขาดแต่เป็นบุญไม่ใช่เป็นบาปแต่ว่าบุญคนละขั้นที่เราต้องการยอดบุญก็คือโลกุตระบุญที่มันเหนือโลกไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเราต้องการบุญนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องกำหนดต่างกันนะท่านสาธุชนและญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายวันนี้เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำเดือน 9พระสงฆ์องค์เจ้าเข้าพรรษามาแล้วได้1 เดือนเต็มชีวิตของเราผ่านไปไวแป๊บเดียวหมดวันหมดคืนแต่ถ้าคนขี้เกียจแล้วก็คือวันคืนมันช้าคนเจ็บไข้ได้ป่วยวันคืนก็ช้าแต่คนขยันคนมีหน้าที่ทำการทำงานไปเดี๋ยวหมดแป๊บเดียวจะออกพรรษาสิอีกแล้วยังไม่ใครนกกระจอกจิบน้ำอะไรอย่างนั้นถ้าคนเป็นคนขยันหรือคนมุ่งบุญมุ่งกุศลจริงแล้วจะรู้สึกอย่างนั้นเดี๋ยวหมดวันเดี๋ยวหมดคืนเราท่านทั้งหลายก็จะว่าเป็นผู้ไม่ประมาทชีวิตของเราผ่านปีเก่า2523มาแล้วได้8 เดือนยังไม่เต็มดีนะทุกคนยังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่วันนี้ก็แสดงว่าบุญยังคุ้มครองปกป้องรักษาเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็สร้างบุญต่ออย่าพากันประมาทพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบชีวิตของเราเหมือนกับเกวียนที่ชำรุดแล้วเอาไม้ไผ่มาซ่อมจะอยู่ไม่เท่าไรมันก็จะพังกันแล้วดังนั้นก็ให้เตรียมตัวก่อนตายไว้พร้อมว่าหนึ่งอัปปมัตตาท่านทั้งหลายอย่าพากันประมาทปฏิบัติอย่างนี้แหละชื่อว่าเราไม่ประมาทคนมีสตินี่แหละเรียกว่าเป็นคนไม่ประมาทแท้เราทำถูกแล้วข้อหนึ่ง2สติมัตโตสติมันโตจงมีสติเราก็มีสติที่กำหนดได้ยินน้อยหนอนี่แหละสติมันโตแล้วเนี่ยมีสติอยู่ก็ถูกแล้วข้อที่3สุสีระวาจงรักษาศีลให้ดีเราก็สมาทานแล้วเต็มที่แล้วทั้งศีลนอกมรรคศีลในมรรคก็ชื่อว่าสมบูรณ์ในข้อนี้ข้อที่4สุสมาหิตสังกัปปะตั้งใจของเราไว้ตั้งจิตตั้งใจของเราไว้ให้ดีให้มันถูกธรรมะถูกศีลถูกสมาธิปัญญาอย่าไปคิดนอกเรื่องเราก็ทำอยู่แล้วข้อที่5สกิตตมโนรักขถะจงตามรักษาจิตของตนให้มันอยู่กับศีลสมาธิปัญญาอยู่กับบุญกับกุศลเราก็ทำอยู่ขณะนี้ก็ชื่อว่าปฏิบัติตามพระองค์ตรัสว่าถ้าผู้ใดปฏิบัติตามคุณธรรม5 ข้อนี้ผู้นั้น
ชื่อว่าเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทเราก็ชื่อว่าปฏิบัติถูกต้องแล้วท่านทั้งหลายมนุษย์เราสำคัญอยู่ที่ใจพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามโนปุพังขมาธัมมาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นสภาพถึงก่อนมโนเศรษฐามีใจเป็นประเสริฐที่สุดมโนมยาสำเร็จมาแต่ใจมณสาเจปสันเนนะพาสติวากโรติวาหากว่าคนเรามีใจผ่องใสมีใจดีใจเป็นบุญเป็นกุศลแล้วจะพูดก็ตามจะทำก็ตามตาโตนังสุขมันเวติความสุขย่อมติดตามผู้นั้นไปเหมือนกับฉายาวะอนุปายินีเหมือนกับเงาตามตัวเราไปทุกฝีก้าวนั่นแหละสำคัญอยู่ที่ใจคนจะเสียก็เพราะใจเป็นผู้นำไปคนจะดีก็เพราะใจเพราะนั้นถ้าใครฝึกใจแล้วคนนั้นยอดคนจิตตัสสะธรรมโถสาตุฝึกฝนใจดีแท้ๆเพราะยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ทุกอย่างสัมมาปณิหิตังจิตตังไสยโสนังตตุกเรถ้าผู้ใดตั้งใจไปถูกแล้วใจที่ตั้งไปถูกจะทำบุคคลผู้นั้นให้เลิศให้ประเสริฐยิ่งกว่าใครทั้งหมดคนอื่นใครก็ทำให้ไม่ได้แต่ตรงกันข้ามมิถาปณิหิตังจิตตังปาปิโยนังตตุกเรถ้าใครตั้งใจไว้ผิดแล้วทำคนนั้นให้เลวยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดเลวจนถึงอเวจีนรกโลกันตนรกก็ลงได้ดูพระเทวทัตท่านบวชเป็นพระแท้ๆจะเอาเพื่อนเอามรรคเอาผลไปเยอะแต่ท่านไม่ได้เพราะท่านตั้งใจไว้ผิดอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ตายง่ายก็ต้องฆ่านั่นตั้งจิตไว้ผิดเราต้องถูกแผ่นดินสูบตกอเวจีนรกถ้าตั้งผิดแล้วมันต่ำลงไปถึงขนาดนี้จิตเตนะปริตัสสติจิตของคนเป็นคนดึงคนลงไปหาฝ่ายต่ำจิตเตนะนิยติโลโกสัตวโลกจิตของตัวเองเป็นผู้นำไปดังนั้นจึงต้องฝึกใจของตัวเองก็คือเอากิเลสออกนั่นเองดังที่เราฝึกอยู่ในนี้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีคุณค่าของชีวิตจะมีก็อาศัยความดีที่เราสร้างถ้าเราไม่สร้างคุณค่าของเราก็น้อยทุกคนเกิดมาเหมือนกันแต่แตกต่างกันเขาเพราะคุณค่าจะดีก็เพราะการกระทำดีพระพุทธเจ้าตรัสว่ากัมมังวิชชาจัตถมูจาสีลังชีวิตตมุตตมังเอเตนะมัจจาสุชันตินะโคเตนะธนีนวาคนเราจะดีได้ไม่ใช่เพราะโคตรนะโคเตนะไม่ใช่ดีเพราะโคตรเพราะเชื่อสายพงพันธุ์เหล่ากอเทือกเขานะธนีนวาไม่ใช่เพราะเงินซื้อความดีไม่ได้แล้วจะดีได้เพราะอะไรหนึ่งกรรมมังได้จากการกระทำของตัวเองเมื่อทำดีเราก็ดีได้เพราะการกระทำของตัวเองท่านเรียกว่ากรรมคือการกระทำของแต่ละบุคคลนี่แหละเป็นผู้จำแนกคนให้เป็นไปต่างๆดังพระบาลีว่ากัมมังสเตวิภัชติยะทิทังหีนัปปณีตตายะกรรมเป็นผู้จำแนกคนให้เป็นไปต่างๆกันตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายที่วิจิตรพิสดารนั่นก็เพราะกรรมนี่แหละเป็นตัวการสำคัญที่สุดแต่กรรมจะจำแนกออกก็เพราะจิตจะเป็นไม่ดีก็เพราะกิเลสนั่นแหละเป็นผู้ก่อผู้ทำขึ้นมาหนึ่งกรรมสองวิชชาคือความรู้นี่สำคัญมากแต่ว่าความรู้น่ะมีหลายขั้นสัจฉาติปัญญาความรู้ที่ได้มาจากพบก่อนชัดก่อนคือเวลาทำบุญแล้วท่านเรียกว่าไตรเหตุคนที่ทำบุญได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นสัจฉาติกะปัญญาปัญญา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 ก
ปัญญากะปัญญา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 
ปัญญากะปัญญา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 
ปัญญากะปัญญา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 
ปัญญกะปัญญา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 
ปัญญกะปัญญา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 
ปัญญกะปัญญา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 
ปัญญากะปัญญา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 
ปัญญากะปัญญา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 
ปัญญากะปัญญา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